กล่าวสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ช่องรักเชลซีโนโบนะในคลิปนี้จะไม่มีคนดูนะแต่ผมกำลังจะแข่งฟุตบอลกับฟุตซอลนะครับส่วนกีฬาผมแข่งก็มี2 อันนะคือฟุตบอลแล้วก็ฟุตบอล7 คนแล้วก็ฟุตซอลนะให้กำลังใจผมด้วยนะเพื่อนผมจะมีแข่งเยอะเลยนะกีฬาที่จะแข่งจะมีเปตองฟุตซอลบอล7 คนบอลเล็กบอลอะไรวะประมาณนี้ไหมไม่รู้นะไม่มีผมลืมส่วนไม่มีวิ่งนะครับวิ่งเนี่ยจะเป็นงานที่3งานที่2เนี่ยก็อาจจะได้เข้าชิงเลยเลยจะมาอัดต่อด้วยนะครับผมก็แค่นี้แหละรู้เยอะส่วนลาอื่นอ่ะก็อาจจะเข้ารอบดีนะถ้ามีอ่ะ